วัสดีค่ะดิฉันนางสาวภาพร ข้องกิจเจริญนักโภชนาการโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์มาแนะนำการจัดอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุไทยตามหลักโภชนาบัญญัติ 9 ประการผู้สูงอายุควรกินอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่เน้นข้าวกล้องหรือข้าวขัดสีน้อยกินผักให้มากเลือกผลไม้รสไม่หวานเป็นมื้อว่างเนื้อสัตว์ควรเลือกไม่ติดมันปลาไข่ถั่วดื่มนมเป็นประจำหลีกเลี่ยงอาหารประเภทผัดทอดและกะทิดื่มน้ำให้ได้ 8 แก้วต่อวันปรุงอาหารให้สุกสะอาดงดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัวอย่างรายการอาหารใน1วันสัดส่วนตามธงโภชนาการพลังงาน 1,600 กิโลแคลอรี่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมเบาออกกำลังกาย 1-3 ครั้งต่อสัปดาห์มื้อเช้าก๋วยจั๊บน้ำข้นมื้อว่างส้มโอมื้อกลางวันก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูมื้อว่างถั่วเขียวต้มน้ำตาลมื้อเย็นข้าวกล้องปลาทูทอดไข่ต้มแกงจืดมะระผักต้มน้ำพริกกะปิส้มเขียวหวานก่อนนอนนมไขมันต่ำ1 แก้วหรือหลักการง่ายๆในการจัดอาหารให้ผู้สูงอายุใน1 มื้อคือให้ผักและผลไม้รวมกันได้ครึ่งหนึ่งของจานข้าวแป้งเศษ1/4ของจานเนื้อสัตว์ไข่ถั่วเมล็ดแห้งรวมกันได้เศษ1/4ของจานปรุงรสไม่ให้รสหวานจัดมันจัดและเค็มจัดหากผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวควรเลือกประเภทอาหารและการปรุงประกอบให้เหมาะสมตามแผนการรักษาของแพทย์ด้วยแนวทางการจัดอาหารเพื่อเพิ่มกระตุ้นความอยากอาหารและการรับรู้รสควรจัดอาหารให้มีลักษณะอ่อนนุ่มเคี้ยวง่ายกลืนง่ายหรืออาจจะใช้เครื่องเทศสมุนไพรและน้ำมะนาวช่วยในการปรุงรสเลือกวัตถุดิบอาหารให้มีสีสันหลากหลายน่ารับประทานจัดบรรยากาศการรับประทานอาหารให้รื่นรมย์เช่นการรับประทานร่วมกันของสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเพราะจากผลการวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุมีภาวะโภชนาการที่ดีกว่าผู้สูงอายุที่ไม่ได้เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ